ป่าแอตแลนติกแห่งบราซิลดินแดนที่นักวิทยาศาสตร์ขนานนามว่าเป็นพิกัดรวมตัวของสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์แปลกประหลาดที่นี่ไม่ใช่แค่ป่าแต่มันคืออีกโลกหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้หย่อมป่าดงดิบที่กว้างใหญ่กว่า 100,000 ตารางกิโลเมตรพื้นที่สีเขียวอันกว้างใหญ่นี้เต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพอันน่าทึ่งและภูมิประเทศที่สลับซับซ้อนในคลิปนี้อับดุลไฮทูบจะพาทุกคนเข้าไปทำความรู้จักกับโฉมหน้าที่แท้จริงของหนึ่งในป่าฝนที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกผืนป่าที่กุมความลับของสิ่งมีชีวิตที่โลกแทบไม่รู้จักเอาไว้ครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามClarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับป่าแอตแลนติกแห่งบราซิลไม่ใช่เพียงผืนป่าดิบชื้นทั่วไปแต่มันคือศูนย์รวมสิ่งประหลาดที่เหล่านักวิทยาศาสตร์ขนานนามว่าเป็นทั้งจุดความหลากหลายทางชีวภาพและจุดมืดอันเร้นลับเพราะที่นี่ยังมีสิ่งมีชีวิตลึกลับอีกมหาศาลรอการค้นพบป่าแอตแลนติกเป็นบ้านของพืชพันธุ์รูปลักษณ์พิศวงอย่างกล้วยไม้คราบเลือดที่มีกลีบปากแดงฉานเหมือนเลือดสดใช้กลยุทธ์เลียนแบบแมลงวันตัวเมียเพื่อล่อลวงตัวผู้ให้มาผสมเกสรลึกเข้าไปยังพบเฟิร์นดึกดำบรรพ์และต้นไม้โบราณอายุกว่า250ปีที่เปลือกไม้สามารถบอกเล่าเรื่องราวในอดีตได้ความประหลาดอีกอย่างคือต้นไม้ที่ตายแล้วในป่าบริเวณที่สูงกว่า 1,000 เมตรจะยังคงยืนต้นอยู่นานหลายปีกว่าจะล้มลงสร้างระบบนิเวศแนวตั้งให้เชื้อราหายากได้อยู่อาศัยและท่ามกลางสภาพอากาศภายนอกที่เลวร้ายภายในหย่อมป่าเมฆกลับให้ความรู้สึกที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงนักวิจัยบรรยายว่าการก้าวเข้าไปในป่าแอตแลนติกเหมือนกับการเข้าไปในอีกโลกหนึ่งที่ชุ่มชื้นได้รับการปกป้องและมีอุณหภูมิที่อุ่นอย่างประหลาดความพิเศษของสภาพอากาศนี้ช่วยทำให้สัญชาตญาณเอาตัวรอดของสิ่งมีชีวิตที่นี่ถูกลับจนคมกริบโดยที่พวกมันจะรีบมุ่งหน้าเข้าไปหาที่หลบภัยภายในหย่อมป่าเมฆทันทีที่พวกมันสัมผัสได้ถึงการมาเยือนของปรากฏการณ์สภาวะที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเมื่อกระแสลมรุนแรงและความหนาวเย็นจัดจากภายนอกเข้าจู่โจมแนวเทือกเขาอย่างรวดเร็วท่ามกลางความหลากหลายในป่าแอตแลนติกมีหนึ่งชีวิตที่ขึ้นชื่อว่าเป็นปรมาจารย์ด้านการซุ่มโจมตีนั่นคือแมงมุมประตูกลหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่มีกลยุทธ์การล่าและพฤติกรรมการสร้างที่อยู่อาศัยที่น่าทึ่งที่สุดแมงมุมประตูกลจะขุดรูอาศัยอยู่ในดินของป่าดิบชื้นหรือป่าเมฆที่ยังคงความบริสุทธิ์ภายในรูจะถูกบุด้วยเส้นใยไหมอย่างประณีตเพื่อสร้างความแข็งแรงและความเสถียรให้กับโครงสร้างซึ่งช่วยให้มันสามารถใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ติดกับที่ภายในรังได้อย่างปลอดภัยจุดเด่นที่เป็นที่มาของชื่อคือประตูกลหรือฝาปิดแบบบานพับที่สร้างจากดินผสมกับเส้นใยไหมและเศษซากพืชประตูนี้จะถูกพรางตัวอย่างแนบเนียนจนกลมกลืนกับพื้นป่ารอบข้าง 100% ทำให้เหยื่อหรือผู้ล่าชนิดอื่นมองไม่เห็นจากภายนอกในฐานะปรมาจารย์ด้านการซุ่มโจมตีแมงมุมจะคอยซุ่มอยู่หลังประตูกลเมื่อสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของเหยื่อที่เดินผ่านปากรูมันจะทำการเปิดฝาประตูออกอย่างรวดเร็วเพื่อกระโจนเข้าตะครุบเหยื่อและลากกลับลงไปกินภายในรูทันทีแม้จะเป็นนักล่าที่ซ่อนตัวเก่งที่สุดแต่รังที่ดูปลอดภัยนี้กลับถูกบุกรุกโดยเชื้อราปรสิตก่อนจะตกเป็นเหยื่อของผู้ล่าที่เหนือกว่าวงจรแห่งความตายเริ่มต้นเมื่อสปอร์ของเชื้อราสายพันธุ์เพอร์เพียวเรโอซิเลียมแอตแลนติกัมแทรกซึมเข้าสู่รังใต้ดินของแมงมุมประตูกลเมื่อเชื้อราสัมผัสกับแมงมุมมันจะใช้แรงดันกับเอนไซม์เจาะทะลุเข้าสู่ร่างกายเพื่อกัดกินเนื้อเยื่อและอวัยวะภายในอย่างช้าๆจนร่างของแมงมุมถูกเปลี่ยนสภาพเป็นมัมมี่ถูกปกคลุมด้วยเส้นใยไมซิเลียมสีขาวนวลไปเกือบทั้งตัวหลังแมงมุมตายเชื้อซอมบี้จะใช้รังใต้ดินของแมงมุมเป็นฐานในการงอกส่วนสืบพันธุ์พุ่งทะลุประตูกลขึ้นมาเหนือดินเพื่อกระจายสปอร์มรณะโดยการสร้างส่วนสืบพันธุ์ที่เรียกว่าสโตรมาพุ่งออกมาจากส่วนหัวของซากแมงมุม
สิ่งที่น่าทึ่งคือมันจะไม่เติบโตอย่างสเปะสปะแต่งอกตรงไปยังปากรูและใช้แรงดันพุ่งทะลุประตูกลขึ้นมาเหนือพื้นดินเพื่อให้ส่วนปลายที่แก่เต็มที่ปลดปล่อยสปอร์นับล้านให้ลมพัดพาไปได้ไกลขึ้นและเมื่อสปอร์เหล่านี้กระจายไปสู่พื้นที่ใหม่ที่มีแมงมุมประตูกลอาศัยอยู่วงจรการกัดกินจากภายในจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งเป็นการรักษาและขยายเผ่าพันธุ์ในรูปแบบเชื้อราซอมบี้ที่กัดกินชีวิตเพื่อต่อลมหายใจให้ระบบนิเวศป่าแอตแลนติกต่อไปป่าแอตแลนติกคือดินแดนที่สิ่งมีชีวิตจำนวนมหาศาลยังไร้นามและไม่มีแผนที่กระจายตัวที่ชัดเจนโดยเฉพาะกลุ่มเชื้อราซึ่งคาดว่าทั่วโลกมีถึง 2.5 ล้านชนิดแต่กลับได้รับการระบุชื่อไม่ถึง 10%และหากพวกมันยังคงเป็นนิรนามก็จะไม่ถูกนับรวมในนโยบายการอนุรักษ์และอาจสูญพันธุ์ไปก่อนที่เราจะทันได้รู้จักซึ่งด้วยความเร็วในการทำงานแบบเดิมอาจต้องใช้เวลานานถึง 750-1,000 ปีกว่าจะทำบัญชีรายชื่อได้ครบถ้วนอุปสรรคใหญ่ที่สุดคือการระบุชนิดพันธุ์ด้วยสันฐานวิทยาหรือการดูลักษณะภายนอกอย่างรูปร่างและสีเพียงอย่างเดียวเพราะเชื้อราบางกลุ่มมีรูปลักษณ์คล้ายกันจนยากจะแยกออกด้วยตาเปล่ากระบวนการดั้งเดิมต้องพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่หายากทั้งยังใช้เวลานานและมีความปัจเจกสูงจนอาจทำให้เกิดความผิดพลาดได้ง่ายนอกจากนี้การเก็บตัวอย่างจากป่าลึกที่เข้าถึงยากเพื่อรักษาสภาพกลับมาวิจัยในห้องแลบในเมืองยังเป็นงานที่ลำบากอย่างยิ่งทว่าในปัจจุบันมีความหวังใหม่จากเทคโนโลยีที่เรียกว่า Taxogenomics และเครื่องมินเนียนที่ช่วยให้นักวิจัยสามารถถอดรหัสพันธุกรรมและระบุลายพิมพ์พันธุกรรมของสายพันธุ์ใหม่ได้ทันทีในป่าลึกภายในเวลาเพียง 4 วันโดยสามารถทำงานได้ภายในแคมป์ที่พักเทคนิคนี้ทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันระบบ AI ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อช่วยระบุชนิดพันธุ์ของเห็ดราขนาดใหญ่และลักษณะเด่นจากภาพถ่ายเชื้อรามากกว่า 13,894 ภาพครอบคลุม 505 ชนิดที่ผ่านการตรวจสอบโดยนักราวิทยาผู้เชี่ยวชาญเปลี่ยนการระบุชนิดพันธุ์ที่เคยใช้เวลาหลายวันให้กลายเป็นความแม่นยำที่เกิดขึ้นได้ในชั่วพริบตาลิงไลออนทามารีนสีทองสัตว์ตัวจิ๋วที่มีความยาวหัวถึงลำตัว 20-26 เซนติเมตรหางยาว 32-40 เซนติเมตรน้ำหนักเพียง 480-680 กรัมเท่ากับกล้วย 1-2 ลูกเท่านั้นและมีแผงคอเหมือนสิงโตมันอาศัยเฉพาะในป่าแอตแลนติกชายฝั่งรัฐริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลใช้ชีวิตบนยอดไม้สูง 10-30 เมตรเป็นส่วนใหญ่โดยเกือบไม่เคยลงพื้นดินยกเว้นตอนป่วยหรือข้ามไปยังป่าหย่อมอื่นในอดีตลิงชนิดนี้เกือบสูญพันธุ์จากการทำลายถิ่นที่อยู่และการถูกจับไปขายเป็นสัตว์เลี้ยงโดยในปี 1971 เหลืออยู่ในธรรมชาติไม่ถึง 400 ตัวแต่ด้วยความพยายามอนุรักษ์อย่างเข้มข้นรวมถึงการนำลิงที่เกิดในสวนสัตว์กลับคืนสู่ป่าระหว่างปี 1984 ถึง 2000 ทำให้ประชากรเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 3,700 ตัวในปี 2014อย่างไรก็ตามตั้งแต่ปลายปี 2016 บราซิลเผชิญการระบาดของโรคไข้เหลืองครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ 80 ปีซึ่งส่งผลกระทบหนักต่อลิงสีทองในปี 2018 มีการยืนยันการตายของลิงสีทองตัวแรกจากเชื้อไวรัสไข้เหลืองผลการสำรวจพบว่าประชากรลดลงถึง 32% เหลือเพียงประมาณ 2,516 ตัวแม้จะเผชิญอุปสรรคหนักแต่รายงานในปี 2023 พบว่าประชากรลิงสีทองพุ่งสูงขึ้นถึงประมาณ 4,800 ตัวซึ่งเป็นจำนวนมากที่สุดนับตั้งแต่เริ่มโครงการอนุรักษ์ในทศวรรษที่ 1970 นักวิทยาศาสตร์ใช้วิธีใหม่ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันไข้เหลืองให้กับลิงสีทองมากกว่า 370 ตัวโดยดัดแปลงมาจากวัคซีนของมนุษย์ซึ่งถือเป็นวิธีการที่ค่อนข้างใหม่และแปลกใหม่ในวงการอนุรักษ์ความสำเร็จในการฟื้นฟูประชากรลิงชนิดนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์กรระดับโลกมากมายซึ่งส่งผลดีต่อระบบนิเวศโดยรวมของป่าแอตแลนติกถ้ำคาซาจีเปรโดเป็นสมบัติทางธรรมชาติที่ตั้งอยู่ในป่าดงดิบแอตแลนติกซึ่งมีปากถ้ำที่มีความสูงถึง 197 เมตรถือเป็นซุ้มประตูถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีการวัดมาเพื่อให้เห็นภาพความมหึมานักวิจัยเปรียบเทียบว่าแม้จะนำรูปปั้นพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของบราซิลมาวางซ้อนกันถึง 5 องค์ก็ยังไม่สูงถึงเพดานของซุ้มประตูถ้ำแห่งนี้
ถ้ำแห่งนี้มีความไวต่อปริมาณน้ำฝนสูงมากเนื่องจากลักษณะทางธรณีวิทยาและโครงสร้างทางอุทกวิทยาที่เฉพาะตัวจึงถูกสั่งปิดไม่ให้เข้าชมตั้งแต่ปี 2003 หลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากฉับพลันจนทำให้มีนักท่องเที่ยวและมัคคุเทศก์เสียชีวิตงานวิจัยล่าสุดพบว่าหากมีฝนตกหนักเพียง 60 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงระดับน้ำภายในถ้ำจะพุ่งสูงขึ้นกว่า 2 เมตรภายในเวลาเพียง 1.5 ชั่วโมงซึ่งถือเป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับการท่องเที่ยวทั่วไปในขณะนี้ผู้ที่สามารถเข้าถึงพื้นที่ได้มีเพียงนักวิจัยที่ได้รับอนุญาตและเจ้าหน้าที่ป้องกันภัยพลเรือนเท่านั้นเพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลและศึกษาวิจัยความพิเศษของที่นี่คือแม่น้ำแม็กซิมิเอโนจะไหลผ่านหุบเขาที่แคบมากแล้วจู่ๆก็หายลับเข้าไปอยู่ภายใต้ภูเขาผ่านช่องทางที่นักวิจัยเรียกว่าหลุมยุบซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทางเข้าถ้ำหลังจากที่น้ำไหลลงไปใต้ดินแล้วน้ำจากแม่น้ำแม็กซิอาโนจะไปปรากฏตัวอีกครั้งณจุดหนึ่งภายในห้องโถงของถ้ำ